สงกรานต์นี้ก็อย่าเที่ยวจนเพลินนะฮะเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนระลอกใหม่กันด้วยครับเป็นการตรวจสอบเป็นการรายงานจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนแล้วว่าปีนี้รอบนี้สงกรานต์เนี่ยนอกจากเที่ยวแล้วเรายังต้องเจอกับพายุฤดูร้อนคาบเกี่ยวกับสงกรานต์พอดีฮะระหว่าง 14 ถึง 18 เมษายนและจะมาแบบเดิมคือมาพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยมาแน่ลมกระโชกแรงเนี่ยเจอแน่ลูกเห็บอาจจะมาด้วยในบางพื้นที่ประเทศไทยมี 77 จังหวัดแต่จะมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนรอบนี้ 64 จังหวัดฮะภาคเหนือกับภาคกลางตอนบนเจอไป 16 จังหวัดนี่เต็มพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดนี่โดนเต็มภาคกลางอีก 17 จังหวัดก็โดนเหมือนกันฮะภาคตะวันออก 7 จังหวัดโดนหมดภาคใต้เนี่ยจะโดนน้อยหน่อยก็คือ 4 จังหวัดครับและมีรายงานนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลจะขายดิบขายดีครับตรวจสอบมาจากผู้ค้าเพราะว่าผู้ค้าเนี่ยไปจองสลากเต็มแม็กซ์เต็มเพดานการผลิตเลยฮะเป็นการเปิดเผยจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยท่านเป็นบอร์ดของสำนักสลากด้วยเป็นโฆษกสำนักสลากด้วยนะครับงวดที่ขายดีก็คืองวดนี้งวดที่กำลังจะถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า16 เมษายนยอดจองครบเต็มเพดาน80 ล้านฉบับหากเปรียบเทียบกับสงกรานต์ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วสงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ย80 ล้านเนี่ยจองไป70 ล้านแต่ว่าปีนี้เนี่ยจองครบเต็มแม็กซ์ฮะ80 ล้านฉบับคึกคักมากคึกคักเนื่องจากประเมินกันว่าประชาชนที่เดินทางไปท่องเที่ยวตามพื้นที่ต่างเนี่ยนอกจากไปเที่ยวไปทำบุญด้วยแล้วก็ยังจะอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะฮะก็คือหากไปจุดท่องเที่ยวจุดไหนจะซื้อสลากบริเวณนั้นหากไปทำบุญจุดไหนก็จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในบริเวณนั้นด้วยเพราะเชื่อว่าการไปทำบุญต่างพื้นที่แล้วโชคน่าจะเข้าข้างบ้างครับ